ลองนึกภาพตามนี้นะคะ ปกติเวลาพวกเราคุยกันเรื่องหุ้นกลุ่มหลุมหลบภัยหรือแบบหุ้น defensive ในยุคที่เงินเฟ้อพุ่งปรี๊ดเนี่ยภาพในหัวทุกคนน่าจะเป็นธุรกิจที่แบบน่าเบื่อโตช้าๆแต่จ่ายปันผลสม่ำเสมอใช่ไหมคะใช่ครับ ก็อารมณ์เหมือนเรือบรรทุกสินค้าขนาดยักษ์อะครับ ที่ค่อยๆขับเคลื่อนฝ่าคลื่นลมไปแบบนิ่งๆ ทื่อๆ ช้าแต่มั่นคงอะไรแบบนั้น อ่าฮะแต่วันนี้เรากำลังจะมาเจาะลึกข้อมูลของยักษ์ใหญ่เครื่องดื่มระดับโลกที่เพิ่งจะหักปากกาเซียนไปสดๆร้อนๆเลยค่ะ คือเขาพิสูจน์ให้เห็นว่าแม้ในยุคที่ของแพงหุ้นดีเฟนซีฟตัวนี้กลับเร่งเครื่องทำความเร็วได้เหมือนเรือสปีดโบ๊ทซะงั้นอือหือเป็นปรากฏการณ์ที่แบบเซอร์ไพรส์ตลาดพอสมควรเลยครับ เพราะหุ้นระดับนี้เนี่ยโดยปกติมักจะไม่มีจังหวะกระชากความเร็วได้ขนาดนี้ คือมันทำผลงานแบบ beat and rise เลยนะคะ เอาชนะทุกคาดการณ์แถมปรับเพิ่มเป้าหมายอีกท่ามกลางกระแสการบริโภคที่คึกคักทั่วโลก อะไรคือเคล็ดลับคะเนี่ย หลายคนก็สงสัยครับว่านี่มันเวทมนต์ทางการเงินหรือเปล่า ใช่ค่ะ มันเป็นแค่ภาพลวงตาจากราคาที่แพงขึ้น หรือว่าเขามีความแข็งแกร่งเชิงปริมาณซ่อนอยู่จริงๆ แบบแอบขึ้นราคาหรือเปล่า คือผมขอยืนยันตรงนี้เลยครับว่านี่ไม่ใช่แค่มนต์ดำทางเงินแน่นอน แต่มันเป็นผลจากยุทธศาสตร์ระดับโลกที่ตอบสนองพฤติกรรมผู้บริโภคได้อย่างแม่นยำครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาชำแหละตัวเลขให้เห็นกันชัดน่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยข้อมูลเชิงประจักษ์จากรายงานทางการเงินไตรมาส 2ล่าสุดกันเลยดีกว่า ตัวเลขมันสะท้อนอะไรออกมาบ้างคะ ๆถ้าเราเจาะเข้าไปดูบรรทัดบนสุดก่อนเลยนะครับรายได้รวมแตะระดับ 13.38 พันล้านดอลลาร์สหรัฐครับคือเติบโตแข็งแกร่งถึง 7% เมื่อเทียบกับปีก่อน โห 7% สำหรับไซส์บริษัทระดับหมื่นล้านนี่ไม่ธรรมดานะคะ ใช่ครับ แล้วพอขยับลงมาที่กำไรจากการดำเนินงานเนี่ยขยายตัวอยู่ที่ 4.67 พันล้านดอลลาร์สหรัฐหรือบวกไปถึง 12% เลยครับ เดี๋ยวคะ รายได้โต 7 แต่กำไรโต 12 เลยเหรอคะ อ่าฮะ ถูกต้องครับ และที่ทำให้ตลาดตื่นเต้นสุดๆ คือกำไรต่อหุ้นปรับปรุงครับ อยู่ที่ 1.03 ดอลลาร์ เติบโตถึง 16%ชนะคาดการณ์ของตลาดไปแบบสวยงามเลย อืม ขอหยุดตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ คือตัวเลขโต 7% หรือกำไรโต 12 เนี่ยสำหรับบริษัทเครื่องดื่มระดับโลกมันดูสวยมาก แต่ในยุคเงินเฟ้อแบบนี้ พวกเราก็มักจะระแวงถูกไหมคะ อ่าฮะ ระแวงเรื่องการขึ้นราคาใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ เวลารายได้บริษัทเพิ่มขึ้น มันมักจะมาจากการแอบขึ้นราคาสินค้าไงคะ แบบนี้แปลว่าจริงๆ แล้ว คนซื้อของแพงขึ้น บริษัทก็เลยดูเหมือนรายได้เยอะขึ้น หรือว่าเขาสามารถขายของได้จำนวนชิ้นเยอะขึ้นจริงๆ คะ เป็นประเด็นที่เฉียบคมมากครับ และนี่คือหัวใจสำคัญเลย ตัวเลขที่สำคัญที่สุดในงบนี้ที่จะตอบคำถามนี้ได้คือ ปริมาณยอดขายรวมครับ ปริมาณยอดขายรวมหรือวอลลุ่มใช่ไหมคะ ใช่ครับ ในไตรมาส 2 เนี่ย ปริมาณยอดขายขยายตัวถึง 5% เลยนะครับ โห โต 5% แปลว่าปริมาณน้ำที่ขายได้โตขึ้น 5% จริงๆ สินะคะ เป๊ะเลยครับ ปริมาณน้ำที่ไหลลงขวดเพิ่มขึ้นจริงๆ ซึ่งถ้าไม่นับช่วงฟื้นตัวจากโควิด นี่คือการเติบโตเชิงปริมาณที่แข็งแกร่งที่สุดในรอบ 17 ปีเลยนะครับ ปัจจัยหนุนหลักๆ ก็มาจากแคมเปญระดับโลกอย่างฟุตบอลโลกครับ ที่กระตุ้นยอดขายในอินเดีย จีน สหรัฐแล้วก็บราซิล เปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆ เนาะ การเติบโตของปริมาณยอดขายเนี่ยมันเหมือนกับการที่เราเป็นเจ้าของคอนเสิร์ต แล้วเราสามารถขายตั๋วให้คนเข้ามานั่งดูได้เพิ่มขึ้นจริงๆ ถูกไหมคะ ถูกต้องครับ ซึ่งมันต่างจากการแอบขึ้นราคาค่าตั๋ว ในยุคเงินเฟ้อนี่คือการเติบโตที่ทรงพลังที่สุดเลยค่ะ ใช่ครับ และที่พีคกว่านั้นนะครับ ถ้าเราเจาะไปที่กลุ่มสินค้าเรือธงสูตรไม่มีน้ำตาลเนี่ยทำสถิติเติบโตโดดเด่นถึง 16% เลย 16% เลยเหรอคะ เฉพาะกลุ่ม Zero Sugar เนี่ยนะ ใช่ครับ ในขณะที่พวกเครื่องดื่มชูกำลังกับเกลือแร่ก็โต 8% นะ แต่มันสะท้อนชัดเจนเลยว่า ความต้องการเครื่องดื่มทางเลือดเพื่อสุขภาพ ทั่วโลกกำลังเร่งตัวขึ้นอย่างมากครับ โอ้โต 16% นี่ดุเดือดมากค่ะ แต่เดี๋ยวคะขอแย้งนิดนึง การที่ยอดขายโตกระฉูดเพราะกระแสฟุตบอลโลกเนี่ย มันก็เหมือนพลุที่จุดสว่างแค่ชั่วคราวหรือเปล่าคะ ก็มีคนตั้งข้อสังเกตแบบนั้นครับ คือพอหมดเทศกาลเก็บป้ายโฆษณา ตัวเลขระดับ 16% จะยังรักษาระดับไว้ได้จริงๆหรอคะ หรือนี่เป็นแค่ Sugar Rush คืออาการคึกคักชั่วคราวทางเศรษฐกิจ เป็นคำถามที่นักลงทุนหลายคนกังวลครับแต่บริษัทเขามีวิธีพิสูจน์ว่ามันไม่ใช่แค่เทศกาลชั่วคราวครับ ด้วยการประกาศปรับเพิ่มเป้าหมายทั้งปีซะเลย ปรับเป้าขึ้นเหรอคะ แบบ Guidance Raise น่ะเหรอ ใช่ครับ เขาปรับเพิ่มคาดการณ์รายได้สุทธิ
ขึ้นไปสู่กรอบ 9-10% เลยครับ แล้วก็ปรับเป้ากำไรต่อหุ้นขึ้นเป็น 8-10% ด้วย โอ้โห การที่ผู้บริหารกล้าปรับเป้าขึ้นขนาดนี้ สะท้อนความมั่นใจมากเลยนะคะ ว่าไม่ได้มองแค่บอลโลก แต่มองเป็นยุทธศาสตร์ยาวๆเลย เขาไม่ได้มองแค่ปีนี้ด้วยซ้ำครับ แต่วางหมากกันเป็นทศวรรษเลย อย่างเรื่องการปรับโครงสร้างองค์กรที่เรียกว่ายุทธศาสตร์ Asset Light ครับ ยุทธศาสตร์ทำตัวให้เบาหวิวใช่ไหมคะ มันคือยังไงคะเนี่ย บริษัทที่มีโรงงานทั่วโลกจะทำตัวเบาได้ยังไง คือเขาใช้แผนที่เรียกว่า refranchising ครับ อธิบายง่ายๆ คือการทยอยขายหุ้นในหน่วยธุรกิจโรงงานบรรจุขวดออกไป อย่างล่าสุดก็ทำในภูมิภาคแอฟริกาครับ เหมือนเชฟระดับโลกที่แต่ก่อนต้องเปิดร้านเองทำครัวเองเหนื่อยแถมกำไรบาง ตอนนี้เลยตัดสินใจขายโรงงานทำครัวทิ้งแล้วหันมาขายแค่สูตรลับกับลิขสิทธิ์ความอร่อยอย่างเดียวถูกไหมคะ โห เปรียบเทียบได้เห็นภาพเป๊ะเลยครับ ใช่เลยครับ การทำแบบนี้ช่วยลดความเหนื่อยของบริษัทแม่ ลดต้นทุน แล้วก็ดันมาจิ้นกำไรให้สูงขึ้นครับ แต่เดี๋ยวคะถ้าการขายโรงงานออกไปมันทำให้ตัวเบาและกำไรดีขึ้นจริงทำไมในแผนของเขาถึงยังถือหุ้นตั้ง 60%ในธุรกิจบรรจุขวดที่อินเดียล่ะคะ อินเดียเป็นกรณีพิเศษครับ แถมยังเตรียมเข็นเข้า IPO อีกทำไมเขาถึงไม่ขายขาดไปเลยล่ะคะถ้าอยากตัวเบาจริง คืออินเดียเป็นตลาดที่กำลังเติบโตแรงมากครับ การนำบริษัทบรรจุขวดที่นั่นเข้า IPO เนี่ยคาดว่าจะระดมทุนได้เกิน 1,000 ล้านดอลลาร์เลยนะครับ ที่มูลค่ากิจการระดับ 10,000 ล้านดอลลาร์เลยนะ ๆ โหหมื่นล้านดอลลาร์เลยเหรอคะ ใช่ครับ ถ้าคิดเป็น PS multiple หรือราคาต่อยอดขาย ก็ปาเข้าไปประมาณ 7.5 เท่าเลย ซึ่งสูงมาก การทำแบบนี้คือการปลดล็อกมูลค่าที่ซ่อนอยู่ครับ บริษัทได้ทั้งเงินทุนไปขยายตลาดอินเดีย โดยที่บริษัทแน่ไม่ต้องควักเนื้อ แถมยังคุมทิศทางผ่านหุ้น 60% ที่ถือไว้ได้ด้วย ฉลาดมากค่ะ คือเป็นการรักษาเค้กชิ้นใหญ่ไว้ ในขณะที่ให้คนอื่นมาช่วยจ่ายค่าทำเค้กเนาะ ใช่ครับ เป็นการเดินหมากที่คมมาก แต่อย่างว่านะครับ ภาพดีๆ ก็มีเยอะ แต่เราก็ต้องมองปัจจัยเสี่ยงด้วย โดยเฉพาะเรื่องประเด็นข้อพิพาททางภาษีครับ ใช่เลยค่ะ คดี IRS อันโด่งดัง ดิฉันอ่านเอกสารแล้วยอมรับว่างงมากค่ะ มันเหมือนพายุฝนฟ้าคะนองที่ลอยอยู่เหนือบริษัทเลย รบกวนช่วยชี้แจงแฟกต์บริสุทธิ์เรื่องคดีประเมินภาษีนี้หน่อยค่ะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ยินดีครับ คือมันเป็นเรื่องของราคาโอนหรือ transfer pricing อะครับ สู้คดีกันมานานมาก ประเด็นคือการเปลี่ยนวิธีคำนวณภาษี เปลี่ยนยังไงอะคะ จากเดิมใช้อะไร สมัยก่อนเขาใช้วิธีที่เรียกว่า 10-50-50 ครับ คือแบ่งกำไรระหว่างบริษัทแม่กับบริษัทลูกในต่างประเทศแบบครึ่งๆ กลางๆ แต่จู่ๆ กรมสรรพากรสหรัฐหรือ IRS ก็บอกว่าไม่เอาแล้ว จะให้เปลี่ยนมาใช้วิธีใหม่ที่เรียกว่า CPM ครับ CPM นี่มันทำให้เสียภาษีเยอะขึ้นเหรอคะ เยอะขึ้นมหาศาลเลยครับ เพราะวิธีนี้มองว่ากำไรส่วนใหญ่ควรจะกลับมาตกที่บริษัทแม่ในสหรัฐ ซึ่งอัตราภาษีสูงกว่า ทำให้บริษัทโดนประเมินภาษีย้อนหลัง มูลค่าความเสี่ยงรวมอาจสูงถึง 20,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับ เฮ้ย 20,000 ล้านดอลลาร์ มูลค่าระดับนี้มันใหญ่พอที่จะเจาะกำแพงป้อมปราการเงินสดของบริษัทให้พังทลายลงได้เลยหรือเปล่าคะเนี่ย เป็นความกังวลที่นักลงทุนหลายคนมีครับ และบริษัทก็ต้องวางเงินมัดจำไปแล้วถึง 6,000 ล้านดอลลาร์ด้วยนะ ระหว่างสู้คดีอุทธรณ์ โห 6,000 ล้านก็ไม่ใช่น้อยๆ แล้วแบบนี้บริษัทจะไหวเหรอคะ ไหวครับ เพราะถ้าเราไปดูงบกระแสเงินสดอิสระ หรือ FCF เนี่ย แค่ครึ่งปีแรกที่ผ่านมา บริษัทก็ทำกระแสเงินสดอิสระไปได้สูงถึง 6.9 พันล้านดอลลาร์แล้วครับ แปลว่าแค่ครึ่งปีก็หาเงินสดมาครอบคลุมเงินมัดจำก้อนนั้นได้แล้วเหรอคะ ถูกต้องครับ แล้วเป้าหมายทั้งปีเขาตั้งไว้ที่ 12.4 พันล้านดอลลาร์เลยนะครับ นี่แหละที่เรียกว่าป้อมปราการเงินสดที่แข็งแกร่งพอจะรับแรงกระแทกจากพายุภาษีลูกนี้ได้ครับ เหมือนพายุฝนฟ้าคะนองที่ลอยอยู่เหนือป้อมปราการเงินสดที่ก่อด้วยอิฐหนาตึ๊บจริงๆค่ะคือเปียกแหละแต่ไม่พังแน่นอน ใช่ครับ ตลาดก็เลยไม่ได้ตื่นตระหนกกับคดีนี้เท่าที่ควรจะเป็น เพราะกระแสเงินสดเขาแกร่งมาก ทีนี้หลังจากที่เราเห็นทั้งด้านบวกที่ทรงพลังอย่างยอดขายที่โตทะลุเป้าแล้วก็ปัจจัยเสี่ยงเรื่องภาษีที่ชัดเจนแล้วคำถามถัดมาคือตลาดให้มูลค่ากับสิ่งเหล่านี้ยังไงคะเพราะเห็นว่ากราฟราคาล่าสุดก็ทำอะไรที่น่าตื่นเต้นเหมือนกัน โห น่าตื่นเต้นมากครับ เพราะราคาหุ้นตอบรับงบการเงินที่ท็อปฟอร์มรอบนี้ด้วยการเบรกทะลุทำจุดสูงสุดใหม่หรือ all time high ไปเรียบร้อยแล้วครับ break all time high ไปเลยเหรอคะ
ทั้งที่มีคดี 20,000 ล้านค้ำคออยู่เนี่ยนะ ใช่ครับ มันบ่งบอกถึงแรงซื้อและมุมมองเชิงบวกจากตลาดเลยครับ คือนักลงทุนให้น้ำหนักกับผลประกอบการและการเติบโตในอนาคต มากกว่าคดีความในอดีตครับ ฮะ แล้วในมุมของกรอบราคาทางเทคนิคเชิงกลยุทธ์ล่ะคะ อ้างอิงจากชุดข้อมูลล่าสุดเราควรมองแนวรับแนวต้านไว้ที่ตรงไหนคะ สำหรับกรอบแนวรับสำคัญหรือ support zone นะครับ จะอยู่ที่ระดับ 68.50 ถึง 70.00 ดอลลาร์ครับ 68.50 ถึง 70 ดอลลาร์ ทำไมต้องเป็นกรอบนี้คะ คือโซนนี้เนี่ยมันเป็นเขตฐานแนวรับสะสมเดิมอะครับก่อนที่งบจะออก ซึ่งทำหน้าที่เป็น margin of safety หรือส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยที่แข็งแรงมาก ถ้าเกิดมีข่าวร้ายอะไรมากระทบ โซนนี้ก็น่าจะรับแรงกระแทกได้ดีครับ ฮะ ดิฉันมองว่าแนวรับนี้ก็เหมือนบังเกอร์หลบภัยของนักลงทุนเนาะ แล้วแนวต้านล่ะคะ ส่วนกรอบแนวต้านสำคัญหรือ resistance zone จะอยู่ที่ 74.00 ถึง 76.00 ดอลลาร์ครับ เป็นเป้าหมายการฟื้นตัวและทดสอบจุดไฮใหม่ครับ เดี๋ยวคะขอท้าทายมุมมองนิดหนึ่ง ในเมื่อหุ้นมันทำ all time high ไปแล้ว แนวต้าน 74 ถึง 76 ดอลลาร์พวกเนี้ย มันเป็นแค่กำแพงจิตวิทยาหรือเปล่าคะ แบบเป็นเพดานกระจกที่รอให้พุ่งชน ก็มองแบบนั้นได้ครับ ในเชิงเทคนิคมันคือการหาเป้าหมายถัดไปจากการโปรเจกต์ราคาครับ แต่มันก็ช่วยให้เราเห็นกรอบความเสี่ยงได้ชัดเจนขึ้น แล้วสำหรับนักลงทุนสายเน้นคุณค่าหรือสาย VI ล่ะคะ ตัวเลขเทคนิคพวกเนี้ยยังจำเป็นต้องดูไหมคะ ในเมื่อเป้าหมายหลักคือการกินปันผลไปเรื่อยๆ ท่ามกลางกระแสเงินสดที่ล้นเหลือแบบเนี้ย สำหรับสาย VI นะครับ ข้อมูลเทคนิคอาจจะใช้เป็นแค่จุดหาจังหวะเข้าซื้อที่ดีครับ แต่สิ่งสำคัญกว่าคือ valuation และ dividend ครับ หุ้นตัวนี้มีอัตราการจ่ายปันผลหรือ dividend yield สม่ำเสมอในระดับ 3.0 ถึง 3.2% เลยนะครับ 3% กว่าถือว่าสม่ำเสมอและปลอดภัยมากเลยค่ะ ใช่ครับ แถมอัตราส่วน PE ก็สะท้อนภาพความเป็นหุ้นปันผลที่เติบโตแข็งแกร่ง ทนทานต่อสภาวะตลาดผันผวนสุดๆ ครับ ที่ตอบโจทย์นักลงทุนสาย VI อย่างแท้จริงเลยนะคะ ใช่เลยครับ คือเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการหลุมหลบภัยที่ปลอดภัย มีกระแสเงินสดชัดเจนมาก แล้วก็ยังได้อานิสงส์จากการเติบโตเชิงปริมาณอย่างการขายวอลลุ่มเพิ่มขึ้นด้วย ถูกต้องครับ รวมไปถึงกลยุทธ์กระจายศูนย์ทั่วโลกอย่างในอินเดียและแอฟริกาด้วยครับ ที่ทำให้โครงสร้างเขาเบาและวิ่งได้เร็วขึ้น จริงค่ะ เป็นเรือรบที่ปรับโครงสร้างได้ไวมาก และก่อนที่เราจะจบการวิเคราะห์กันในวันนี้ ผมอยากทิ้งท้ายด้วยประเด็นชวนคิดต่อยอดนิดนึงครับ ซึ่งอาจจะไม่ได้อยู่ในข้อมูลหลักทั้งหมด แต่มันน่าสนใจมาก ประเด็นอะไรคะ คือลองจินตนาการดูนะครับว่า หากในอนาคตอีกสัก 10 ปีข้างหน้า โลกหันหลังกับน้ำตาลอย่างเด็ดขาด ยอดขายของเครื่องดื่มทางเลือกกลุ่มน้ำดื่มกาแฟและชา จะสามารถก้าวขึ้นมาทดแทนจักรวรรดิเครื่องดื่มออริจินอลนี้ได้แบบ 100% เลยหรือไม่ น่าคิดมากค่ะ คือถ้ากฎหมายหรือพฤติกรรมคนแบนน้องตาลไปเลยเนาะ ใช่ครับ และบริษัทนี้จะแปลงร่างตัวเองไปเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านสุขภาพแทนได้อย่างแนบเนียนแค่ไหน นี่เป็นโจทย์ใหญ่ที่น่าติดตามมากๆครับ เป็นมุมมองที่คมมากค่ะ ทิ้งท้ายให้พวกเราได้เอากลับไปคิดต่อยอดกันได้ดีเลยทีเดียวสำหรับวันนี้ทางทีมงานเบื้องหลังของเรา ต้องขอบคุณทุกการสนับสนุนจากผู้ฟังผ่านฟีเจอร์ Super Thanks มากๆนะคะ ใช่ครับ ขอบคุณมากๆครับ ทุกการสนับสนุนเป็นกำลังใจสำคัญ ที่ช่วยให้ทีมงานมดงานกัลยาณมิตรของเรามีแรงทำงานสกัดข้อมูลลึกๆ และถอดรหัสแบบนี้ต่อไปค่ะ เป็นน้ำหล่อเลี้ยงทีมงานเลยครับ นักลงทุนทุกท่านคะคิดอย่างไรกับประเด็นภาษี IRS หรือแนวโน้มเครื่องดื่มทางเลือก พิมพ์คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้เลยนะคะ อยากอ่านคอมเมนต์ของทุกคนเลยครับ และที่สำคัญที่สุดอย่าลืมพิมพ์ชื่อหุ้นตัวถัดไปที่อยากให้ทีมงานนำมาถอดรหัส และดำดิ่งวิเคราะห์กันในครั้งหน้า ไว้ในกล่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ พวกเราจะคอยอ่านและเตรียมข้อมูลมาเสิร์ฟให้ทุกคนแน่นอนค่ะ แล้วมาเติบโตไปด้วยกันนะคะ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight AI Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณยั่งยืนทันหุ้นไปพร้อมกัน